เมื่ออสุรินทราหูผู้มีร่างใหญ่เทียมฟ้ายื่นเงามืดเข้ากลืนทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์ไว้ในกำมือแต่เพียงเมื่อสองเทพกฎเอ่ยนามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอสุรินทราหูถึงกับตัวสั่นและต้องปล่อยทั้งสองคืนสู่อิสรภาพเพราะด้วยอานุภาพแห่งการถึงพระพุทธองค์เป็นสรณะแม้แต่เทพหรืออสูรยังต้องยอมต่อพลังแห่งพุทธคุณเลยค่ะและเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้นวันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะก็โดยสมัยนั้นฟากฟ้าแปรปรวนกลางเวหาที่เคยเจิดจ้าด้วยแสงทองของสุริยะกลับถูกเงาดำมหึมาปกคลุมอสุรินทราหูผู้ยิ่งใหญ่เหยียดร่างลอยเหนือเวิ้งฟ้ากลางกรนขนาดภูผาเข้าคว้าดวงสุริยะไว้แน่นเราจะกลืนกินแสงแห่งโลกให้ดับสิ้นสุริยะเทวบุตรดิ้นรนกลางเงามืดเสียงแซงสะท้อนกระแทกเวหาท้องฟ้าสั่นสะเทือนแต่ไม่อาจหลุดพ้นจากกำมือแห่งราหูผู้ทรงเดชนั้นได้ในยามคับขันห่วงใจแห่งสุริยะรำลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเปล่งวาจาขึ้นด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้แกล้วกล้าผู้หลุดพ้นแล้วในธรรมทั้งปวงข้าพระองค์ถึงฐานะอันคับขันขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแห่งข้าพระองค์ด้วยเถิดขณะเสียงนั้นกระจายไปทั่วหาวความสงบอันแผ่วเบาพลังพลันบังเกิดแสงแห่งพระพุทธปรากฏเหนือฟากฟ้าพระผู้มีพระภาคทรงปรากฏพระวรกายเปล่งรัศมีแฝงเดชานุภาพพระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงอันก้องสะเทือนจักรวาลดูก่อนราหูสุริยะเทวบุตรนี้ถึงตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นที่พึ่งแล้วท่านจงปล่อยสุริยะเถิดพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้อนุเคราะห์แก่โลกทั้งปวงสุริยะนั้นเป็นผู้ส่องแสงทำให้สว่างในความมืดมิดมีเดชสูงเป็นวงกลมงามดุจแก้วมณีดูก่อนราหูอยากกลืนกินสุริยะผู้เที่ยวไปในอากาศเลยปล่อยเถิดสุริยะนั้นบุตรแห่งเราทันใดนั้นเสียงสายฟ้าฟาดกลางหาวแสงสว่างพลันแผ่ซ่านทั่วล่าอสุรินทราหูสถานด้วยเดชแห่งพระพุทธองค์จึงคลายมือถอนกายกลับสู่ห้วงอเวจีดวงสุริยะเปล่งประกายขึ้นอีกครั้งแสงทองอบอุ่นคืนสู่สรรพชีวิตทั่วสากลจักรวาลเสียงคำรามของห้วงฟ้ายังสะท้อนทั่วจักรวาลหมู่เทวดาและอสูรพากันตกตะลึงเมื่อราหูผู้ยิ่งใหญ่ผู้เคยเกลืนดวงสุริยะด้วยเดชอันล้นฟ้ากลับต้องปล่อยแสงแห่งโลกออกจากอุ้งมือของตนสุริยะเทวบุตรหลุดจากเงามืดแห่งราหูแสงทองเจิดจ้าฟาดผ่านอากาศดั่งสายฟ้าแสงนั้นพุ่งแผ่ทั่วเวหาขับความมืดมิดให้สลายหายไปในพริบตาเสียงโห่ร้องของเทวดาดังกึกก้องแต่ท่ามกลางความสว่างนั้นเงาดำของผู้พ่ายแพ้ยังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆอสุรินทราหูสวนเซลมหายใจขาดห่วงกายใหญ่เท่าภูเขาโน้มลงเหงื่อดำไหลย้อยราวทานหมึกร่างนั้นกระหืดกระหอบเหมือนผู้ถูกฟ้าผ่ากลางอกเขาล่าถอยกลับสู่แดนอสุราจนถึงที่พำนักของเวปจิตอสูรผู้เป็นใหญ่ในหมู่ตนเวปจิตมองเห็นผู้ร่างใหญ่ที่ใครแกร่งดังเหล็กไหลกลับยืนตัวสั่นอยู่ข้างหนึ่งจึงกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นก้องถ้ำอสูรว่าดูก่อนราหูเหตุใดเจ้าจึงกระหืดกระหอบดวงหน้าเศร้าหมองเยี่ยงนี้ยายเจ้าจึงปล่อยสุริยะให้หลุดมือไปหรือเจ้าถูกผู้ใดทำให้หวาดหวั่นจึงมายืนตัวสั่นอยู่เช่นนี้ราหูแหงนหน้าช้าๆดวงตาแดงฉานแต่พร่ามัวด้วยความกลัวเสียงของเขาแตกพร่าราวแผ่นดินกำลังจะล่มเวปจิตเอ๋ยข้ามิได้พ่ายแก่เทพใดในสวรรค์แต่ข้าถูกขับด้วยคาถาแห่งพระพุทธเจ้าพระสุรเสียงนั้นมิใช่สายฟ้ามิใช่เพลิงใดๆแต่เป็นพลังแห่งธรรมะหากข้าไม่ปล่อยสุริยะในบัดนั้นศีรษะของข้าพเจ้าจะต้องแตกเป็น7เสี่ยงและแม้จะมีชีวิตอยู่ก็จักไม่อาจลิ้มรสสุขอีกต่อไปเมื่อเสียงนั้นจบลงความเงียบงันเข้าปกคลุมทั่วแดนอสูรเวปจิตก้มหน้าลงอย่างครุ่นคิดส่วนราหูยังคงยืนอยู่ข้างหนึ่ง
แสงทองของสุริยะส่องวอดมายังถ้ำมืดแห่งนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของธรรมเหนือเดชอสูรคัมภีร์อนาคตวงศ์ระบุว่าพระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรว่าพระอสุรินทราหูจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระนารถพุทธเจ้าสูง20 ศอกพระชนมายุ 10,000 ปี มีไม้จันทร์เป็นที่ตรัสรู้ได้บำเพ็ญปรมัตถบารมีในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นกษัตริย์มีพระนามว่าพระยาสิริคุตตมหาราชครองเมืองมัลละนครวันหนึ่งมีพราหมณ์8 ท่านมาทูลขอราชสมบัติและพระนครพระองค์ก็พระราชทานด้วยจิตใจที่ปราบปลื้มยินดีและพาครอบครัวออกบวชไปอาศัยอยู่ที่อาสมในป่าในครั้งนั้นมียักษ์ชื่อว่ายันตะร่างกายสูงถึง120 ศอกมาขอพระราชโอรสและธิดาทั้งสองพระองค์เพื่อเป็นอาหารและยันตยักษ์ยังกล่าวอีกว่าถ้าได้ถวายพระราชโอรสและพระราชธิดาแล้วอนาคตจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนเมื่อพระยาสิริคุตตมหาราชได้ฟังเช่นนั้นเกิดความปลาบปลื้มเป็นอย่างมากจึงตอบว่าไม่ใช่ไม่รักลูกทั้งสองแต่ท่านเป็นผู้ที่รักในพระโพธิญาณยิ่งกว่าสิ่งใดจึงตัดใจสละพระกุมารีทั้งสองให้ยักษ์และหลั่งน้ำเหนือมือของยักษ์พร้อมทั้งประกาศแก่เทวดาและพระแม่ธรณีให้เป็นสักขีพยานแห่งมหาทานนี้เมื่อยักษ์ได้รับมอบพระกุมารีทั้งสองไปแล้วก็เคี้ยวกินต่อหน้าต่อตาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์เห็นเลือดที่ไหลจากปากของยักษ์ก็มิได้หวาดกลัวเลยด้วยจิตใจอันเปี่ยมด้วยยินดีและนับเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตพระองค์ที่5นับพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระองค์ที่1สุริยปริตตปาทะหรือสุริยปริตเป็นบทสวดหนึ่งที่รวบรวมไว้ในภานวารหรือหนังสือบทสวดมนต์หลวงอย่างไรก็ตามสุริยปริตนี้บิได้รวมไว้เป็นหนึ่งในพระปริตที่นิยมสวดสาธยายกันในบทสวดมนต์7 ตำนานหรือ12 ตำนานพบว่ามีเฉพาะในภานวารเท่านั้นเนื้อหาเกี่ยวกับอานิสงส์ของการประกาศให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งเมื่อมีพระองค์เป็นที่พึ่งแล้วผู้คิดปองร้ายจะปราดไปส่วนในพระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎราชวิทยาลัยระบุเพียงว่าสุริยะเทวบุตรถูกอสุรินทราหูเข้าจับแล้วครั้งนั้นสุริยะเทวบุตรระลึกถึงพระผู้มีพระภาคครั้นพระโคดมพุทธเจ้าทรงทราบจึงตรัสให้อสุรินทราหูปล่อยตัวสุริยะเทวบุตรเพราะเทพบุตรนี้ได้ประกาศให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งอสุรินทราหูได้สดับดังนั้นจึงปล่อยตัวเทพบุตรแล้วมีรูปอันกระหืดกระหอบท้าวเวปจิตจอมอสูรจึงไถ่ถามอสุรินทราหูจึงตอบว่าได้สดับพระคาถาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงหนีมาแล้วว่าหากข้าพเจ้าไม่พึงปล่อยพระสุริยะศีรษะของข้าพเจ้าพึงแตก7 เสี่ยงมีชีวิตอยู่ก็ไม่พึงได้ความสุขดังนี้